เอ้ยใช่ไหมฟ้าใสแล้วกลับมาที่ศูนย์นะคะฟ้าใสนะคะคิดถึงป๊านะคะป๊าว่างไหมคะทำงานเสร็จยังคะฟ้าใสจะโทรไปหาตอนนี้นะคะจากฟ้าใสจะโทรไปหาจริงๆนะคะตอนนี้แค่อัดคลิปนะคะฟ้าใสก็เป็นแบบนี้แหละค่ะก็ชวนไปเที่ยวขอนฟ้าใสนะคะฟ้าใสก็เลยมีความสุขนะคะแต่ป๊าไม่รู้หรอกนะคะคุณย่านะคะแล้วก็คุณแม่นะคะและฟ้าใสก็รับป๊านะคะ สวัสดีค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะจับปูเก่งมากไปรอไปเขาจะน้ำตกตรงไหนเนี่ยไม่ต้องนั่นมาบอกก็เมื่อยใจมันดีเลยมาเช่นไอ้มาบอกก็เมื่อยใจขาดมัน
นุกอ่ะไหลไปตามน้ำตกสนุกเลยโอ้ยกิ้งเลยกิ้ง